สวัสดีค่ะวันนี้ครัวอุ่นรักเรามีเมนูใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วนะคะชื่อเมนูว่าทอดมันไข่เจียวนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างอันดับแรกก็จะเป็นนี่เลยค่ะไข่ไก่ค่ะไข่ไก่เราใช้ทั้งหมด5ฟองนะคะถั่วฝักยาวใบมะกรูดปลาพริกแกงเผ็ดแป้งทอดกรอบน้ำตาลแล้วก็ผงปรุงรสแล้วเราจะใช้น้ำมันสำหรับทอดนะคะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ ช่องครัวอุ่นรักด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ